มาแล้วนะฮะ iRobot Roomba i7 Plus นะฮะคนถามว่าPlus มาจากไหน Plus มาจากตัวนี้แท่นนี้ทั้งแท่นเลยเนี่ยคือ Plus เป็นตัว Clean Base iRobot ตัวเนี้ยนะสามารถที่วิ่งเข้ามาแล้วก็ดูดตัวฝุ่นทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเข้าไปอยู่ในถุงข้างในได้หลายๆคนพูดว่ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะใหม่ที่สุดและล้ำที่สุดที่ประเทศไทยมีตอนนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรยกมาให้ดูกันดีกว่านะฮะระบบของมันเนี่ยมีความเจ๋งของมันเนี่ย3 อย่างคือ1ตัวเนี้ยที่มันสามารถที่จะกวาดพวกฝุ่นตามมุมห้องตามอะไรต่างๆเข้าไปได้นะฮะ2ก็คือตัวล้อที่ออกแบบมาจะเห็นว่ามีพวกราวพวกนี้มันจะเก็บฝุ่นได้อะไรได้แล้วก็ตัวล้อที่สามารถเก็บในพรมในพื้นปกตินะฮะในพื้นขรุขระได้แล้ว3คือแรงดูดซึ่งเขาว่ากันว่ามันแรงมากนะครับกว่ารุ่น600ฮะRoomba600ที่เขาว่าดีมากอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ได้ประมาณ10 เท่าสั่งงานได้ทั้งจากมือถือนะฮะเซตแอปเสร็จปุ๊บสั่งได้เลยตั้งเวลาได้นะหรือว่าจะสั่งผ่าน Google Assistant หรือ Alexa ก็ได้ผมก็สั่งเลยiRobot ทำความสะอาดบ้านมันก็ออกไปทำให้ไม่ต้องแตะมันอีกเลยฮะจะแตะครั้งสุดท้ายก็มาแตะที่ Clean Base ลองมาดูกันนี่ฮะเห็นผมหยิบไหมเมื่อสักครู่แป๊บเดียวเองนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องแตะทั้งหมดอ่ะคือคุณแค่หยิบตัวนี้ออกมาแล้วคุณก็เอาไปทิ้งถังขยะได้เลยซึ่งถามว่าทำความสะอาดได้นานแค่ไหนเขาบอกว่า1 เดือนโดยประมาณนะฮะ1 เดือนแต่ต้องมีข้อติงสักนิดหนึ่งคือตัวราคาถุงครับ3 ถุงเนี่ยขายอยู่ที่ 1,200 บาทตกถุงละ400 บาท400 บาทตรงนี้ถ้าถามผมเปรียบเทียบนะฮะกับการทำความสะอาดในพื้นที่185 ตารางเมตรไม่ได้เล็กนะครับ185 ตารางเมตรนี่คือใหญ่พอสมควรแทบจะเป็นบ้าน1 หลังนะฮะ30 วันผมว่ามันก็ไปได้ไกลกว่านั้นถ้าบ้านของคุณ1บ้านของคุณสะอาด2พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะอันนี้คือเขาคำนวณแบบเยอะสุดมาให้แล้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่ามันประหยัดได้มากกว่านี้อีกครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันออกมาเนี่ยมันก็จะพยายามเรียนรู้ตัวบ้านมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เนี่ยเซ็นเซอร์เล็กๆเนี่ยนะฮะคือหลายๆคนอาจจะตกใจใช้ครั้งแรกกันแบบไปชนนู่นชนนี่บ่อยจังไม่ใช่เพราะว่ามันโง่นะฮะมันฉลาดครับแล้วมันก็สามารถที่จะแบบเรียนรู้ได้เองว่าตรงนี้คือมุมคือผนังห้องแล้วไม่ได้เกิดความเสียหายใดๆพอรู้เสร็จปุ๊บมันจะแมปหรือทำแผนที่ของห้องออกมาโอเคฮะเมื่อกี้เราดูตัว Roomba i7 Plus กันแล้วมาดูตัวแอปกันบ้างนะฮะนี่ฮะพอเข้ามาถึงปุ๊บมันก็จะเริ่ม connect นะฮะต่อดูว่าสัญญาณเป็นยังไงนะจะเห็นว่ากำลังชาร์จอยู่ทีนี้ผมเปิดดูประวัติก่อนจะเห็นว่าเนี่ยประวัติการใช้งานแต่ละวันทำความสะอาดมากน้อยแค่ไหนเช่นผมยกตัวอย่างเมื่อวันทำความสะอาดครึ่งห้องเขาบอกเนี่ยทำความสะอาดแค่นี้ณเวลานี้นะหรือว่าจะเป็นเต็มห้องเนี่ยผมจะบอกเวลาหมดเลยครับแล้วทำความสะอาดมากแค่ไหนในตัวห้องสีเขียวนี่คือพื้นที่ที่ทำความสะอาดถ้าวันไหนมีปัญหาครับเช่นวันนี้แบตหมดก็แจ้งเลยว่าวันเสาร์แบตหมดนะครับหรือว่าจะเป็นบอกว่า stuck แปลว่าติดทำความสะอาดไปถึงจุดนี้ปุ๊บแล้วติดอะไรบางอย่างมันจะแจ้งเตือนหมดเลยครับเราสามารถดูประวัติย้อนหลังการทำความสะอาดได้นะครับเราถามแม่บ้านตอบได้ไม่รู้จริงไม่จริงแต่เราถามหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์ตอบได้แน่นอนแล้วเราก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้เนี่ยผมตั้งไว้ว่าทุกๆวันเวลาเที่ยง everywhere แปลว่าทุกหนทุกแห่งนะฮะเราสามารถที่จะตั้งเพิ่มได้ว่าวันนี้ทำความสะอาดห้องไหนวันนี้ทำความสะอาดห้องไหนเวลาใดส่วนสุดท้ายคือตัว Smart Map ครับพอเปิดปุ๊บก็จะโหลดขึ้นมาให้ดูว่ามีห้องอะไรบ้างอยู่ชั้นไหนสามารถตั้งได้นะครับเป็นชั้นบนชั้นล่างแล้วที่สำคัญนะฮะตัวแอปเนี่ยทำแผนที่ได้ทั้งหมด10 ห้องซึ่งผมเชื่อว่าบ้าน1 หลังเนี่ย10 ห้องเหลือเฟือเลยครับเราสามารถที่จะแยกแล้วก็สั่งทำความสะอาดแต่ละห้องได้จากที่ผมลองใช้นะผมเอาไปใส่ในห้องนอนผมเลยเพราะผมอยากรู้เสียงดังไหมมีเสียงแน่นอนครับอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นมันต้องมีเสียงแต่ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะฮะไม่ได้ดังขนาดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วต้องตื่นแล้วถ้าถามว่าความสะอาดเป็นยังไงโดยเฉพาะตัวผมนะผมมีเชื้อแขกเป็นคนแบบเห็นไหมผมขนเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นคนแบบขนร่วงนะตามพื้นตามอะไรพวกเนี้ยนะฮะคือต้องทำความสะอาดเป็นประจำอยู่แล้วเครื่องเนี้ยเก็บหมดนะฮะพอตอนเช้ามาผมเดินดูอะเกลี้ยงแต่อันนึงที่ผมต้องใช้คำว่าระมัดระวังนิดนึงบ้านผมเนี่ยผมจะใส่รองเท้าแตะแบบแตะผ้าครับเครื่องเนี้ยจะชอบไปแบบไปทับมันอะแล้วก็ดันมันไปถูคือเอารองเท้าถูไปด้วยคุณรู้ว่าคุณใช้งานรองเท้าเสร็จแล้วอะวางไว้ในที่อื่นที่มันตัวเนี้ยไปไม่ถึงสักนิดจะดีมากๆด้วยความที่เจ้า i7 Plus เนี่ยมีระบบ iAdapt 3.0 นะฮะทำให้มันสามารถทำแผนที่พอทำแผนที่ห้องได้ละเอียดปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวหน่วยประมวลผลเนี่ยสามารถที่จะคำนวณในการที่จะทำความสะอาดได้เร็วยิ่งขึ้นไอ้ความเร็วตรงนี้แหละที่เป็นจุดสำคัญอย่างห้องผมเนี่ยเทียบเท่ากับหอพักนักศึกษาขนาดใหญ่ห้องนึงเลยนะฮะสามารถทำความสะอาดได้ภายในแบบ15 นาทีเองฮะไม่นานเลยหลายๆคนคงสงสัยแล้วแหละว่าราคา
จะประมาณเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ iRobot i7 Plus ราคาอยู่ที่ 53,900 บาทนะอาจจะสูงสักนิดนึงแต่ถ้าคุณมองระยะการทำงานในแง่ของ3 ปี 5 ปีคือมันทำงานได้จริงนะฮะดังนั้นราคาแบบนี้ผมเชื่อว่าเป็นราคาที่สำหรับผมนะสมเหตุสมผลนะฮะสำหรับคนที่กำลังจะก้าวไปสู่ระบบออโตเมชันระบบที่เราจะใช้ชีวิตอัตโนมัติได้มากขึ้นถ้าใครที่บอกว่า 53,900 บาทเยอะไปผมไม่ต้องการ Clean Base ผมไม่ต้องการในถุงตัวนี้อยากได้แค่เจ้า iRobot ตัวเนี้ยนะฮะราคามันอยู่ที่ 39,900 นะฮะสำหรับตัวนี้ซึ่งเทียบกับเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปก็ไม่ได้แพงนะฮะเครื่องดูดฝุ่นพร้อมคนทำความสะอาดอยู่ในเครื่องนี้เลยเนี่ยผมว่าคุ้มอยู่ครับ